สวัสดีตอนนี้ที่28กระชั้นมาเรื่อยๆบทที่28นี่ตอนไม่ใช่บทตอนตอนที่28มันไม่มีบทหรอกอืมตอนที่28ก็ว่าด้วยเรื่องข่าวที่แล้วนะข่าวที่แล้วมาถึงตรงนี้นะข่าวที่แล้วมาถึงตรงนี้ก็การขายของนิดนึงอืมจะบอกกล่าวว่าจะบอกกล่าวว่าอ่าสมมติว่า จะไปเจอเรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชอบอกชอบใจชอบอกชอบใจมากๆขยายแบบยังไม่ได้ไม่เป็นเอามาให้อาจารย์ขยายให้นะนี่ออกมาเป็นกงตัวอย่างนี้เลยนะเนี่ยอย่างนี้ออกมาจากตัวนี้ดึงมานี่ออกมายังไงเนี่ยที่อาจารย์มองดึงมาให้ไม่แพงไม่กี่ตังค์หรอกอืมเขาเอาค่าเหนื่อยค่าเหนื่อย ค่าขนมบ้างนะค่ากาแฟบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยเช่นอย่างเนี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยออกมาอืมตัวนี้ตัวที่เท่าไรกงตัวที่อะไรออกมาตัวยังไงมันวาดเนี่ยวาดมาอย่างเงี้ยเป็นเงี้ยอาจารย์ทำให้หมดทำไม่ได้หมดเลยมีกี่ตังค์แล้วมีกี่ตังค์ทำเป็นแบบพิมพ์เขียวให้เลยพิมพ์เขียวให้จะเอายาวเท่าไร1 เมตรก็ยังได้ 70 เซน80 เซน1 เมตรแล้วแต่นะก็อันนี้เรือนอกอย่างนี้ก็เอาเรือนอกเข้ามานะเรือนอกเข้ามาเนี่ยผสมแล้วก็นี่นักเรียนก็อยากทำแล้วก็มาทำดูอ้าวแยกส่วนเอาทุกชิ้นเอารูปเอาว่ารูปทรงโครงสร้างเป็นอย่างเงี้ยนะอาจารย์ไม่แต่ส่วนไอ้รู้ไอ้ช่วงพูดที่ว่าส่วนบนส่วนใดเนี่ยเดี๋ยวก็ไปหาหลักเกณฑ์เอาที่มันเป็นรูปสมจริงที่เขาไม่หวงลิขสิทธิ์เขาไม่มีลิขสิทธิ์เงี้ยแล้วก็เอามาทำนะมันได้เยอะแยะไปโอเครู้เรื่องแล้วนะก็แค่นี้อืมก็อธิบายกันแค่นี้นึกว่าจะมาช่วยอุดหนุนอาจารย์บ้างก็ดีอ่าข่าวที่แล้วเนี่ยอาจารย์มาพูดถึงตรงนี้อืมนะผมว่าแป้นท้ายเนี่ยมันสวยมากดูแล้วดูสวยไหมอันนี้ไอ้ตัวเนี้ยเราจะต้องมีเขาเรียกเขาเรียกมองภาพ3 มิติมันจะออกมาอย่างนี้นะอ่าอืมเนี่ยรูป3 มิติแหมไม่ค่อยสวยว่าเอาละอย่างนี้ก็ได้นะก็ดึงอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเราดูเนี่ย2 ข้างเนี่ยมันให้ความบางทีบางทีก็เขาก็เล่นดื้อๆอย่างนี้เลยนะบางทีนะไม่พูดเราไปพูดนะบางทีก็เล่นดื้อๆอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะอ่าขึ้นมานี่เลยอย่างนี้อ่ะเห็นไหมล่ะนี่แหละคือวิธีการออกแบบของเขาหลายอย่างถึงว่าการออกแบบเรือเนี่ยมันเป็นความสนุกของหนังของเราไงนะอย่างเงี้ยแล้วดู2 ข้างเลยถ้าเราดู2 ข้างมันสวยไหมอ่าอืมถ้าดู2 ข้างมันก็เป็นรูปแบบที่ดูดิ
มาดูนะดูภาพเขียว ดูเส้นสีเขียวเนี่ยนะดูเส้นสีเขียวเป็นไงสวยไหมสวยกว่าเส้นแดงไหมแต่จริงๆแล้วไอ้เส้นพวกนี้มันควรจะเป็นเรือประเภทเรือเมล์หรืออะไรมากกว่าแล้วมันก็ได้ทั้งนั้นแหละนะมันก็ได้ทั้งนั้นนะก็โอเคนะที่เราจะเอาไอ้เส้นแดงเป็นตัวหลักคือการสอนนะโอเคอันนี้ก็อะไรนี่เราลบทิ้งซะเพราะมันเป็นด้านหัวเราไม่ใช้เราจะใช้ด้านเดียวนะเราจะใช้อยู่ด้านเดียวเราใช้ด้านเดียวนั้นเราก็ต้องเอาเส้นตามเดิมตามเดิมอันนี้เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันคือเส้นนี้ก็คืออะไรเส้นก็จะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำเป็นเส้นนี้เส้นตัวนี้เส้นตัวนี้นะเป็นเส้นตัวนี้ที่เรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นจะเห็นมุมตรงนี้ว่าเราเขียนไปปุ๊บเนี่ยดีมาเดี๋ยวมากกว่าที่ก็จะมาเป็นแผ่นป้ายแบบเปลี่ยนป้ายอะไรก็แล้วแต่นะมันแล้วแต่ที่ว่าเขาจะเขียนกันไปว่าในรูปแบบสองข้างเนี่ยให้มันได้กันนะรูปแบบเรือก็โอเคอย่างนี้กันทีนี้ต่อไปเราจะวาดทั้งหัวหรือความคล้ายก่อนเอาอย่างนี้นะอาจารย์ว่าเอาจะวาดทั้งท้ายก่อนแล้วกันนะแต่งขึ้นเหมือนแล้วขึ้นมาอย่างนี้แล้วขึ้นทางท้ายไปก่อนทางท้ายเริ่มต้นเลยตอนนี้อันนี้ที่ว่างๆที่ว่างๆเราก็จะมาควรมาเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนใช่มันเส้นนี้นะจำไว้เลยนี่คือหนึ่งก็คือหนึ่งท้ายก็อยู่ตรงนี้เส้นตรงเนี้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้นะครับนี่แล้วตัวนี้เส้นตัวนี้ข้างบนนี้มันก็จะมาอยู่แอบมาระวังตรงนี้เดี๋ยวก็ทำอีกทีหนึ่งให้เอาทีละขั้นตอนนะทีละขั้นตอนส่วนตรงนี้นี่ตรงนี้ส่วนตรงนี้มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้เลยพอดีเพราะนั้นเราต้องหาจุดมันเอามาก่อนอันนี้ปุ๊บดูแล้วมันก็ดึงเลยดึงเส้นนี้มาปุ๊บเส้นเล็กหน่อยใหญ่ไปนี่เล่นเส้นทางน้ำแล้วเริ่มทางน้ำนะทางน้ำพอแค่นี้เผลอเดี๋ยวเลย